นี้เป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวนอกเมืองแบบธรรมชาติและแอดเวนเจอร์ที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบใน 1-2 วันมีให้เลือกหลายเส้นทางเราจะมุ่งหน้าไปเขื่อนศรีนครินทร์แวะชมสันเขื่อนก่อนไปน้ำตกเอราวัณที่อยู่ใกล้กันการแต่งกายในการท่องเที่ยวน้ำตกนักท่องเที่ยวต้องระมัดระวังไม่ให้โป๊จนเกินไปหากสวมชุดว่ายน้ำต้องมีผ้าคลุมระหว่างการเดินขึ้นจากน้ำหรือการเดินบริเวณน้ำตกนักท่องเที่ยวสามารถลงเล่นน้ำตกได้อย่างสนุกสนานกับน้ำตก7ชั้นที่มีความงดงามต่างกันนักท่องเที่ยวจะเลือกพักค้างที่เขื่อนศรีนครินทร์ก็มีห้องพักไว้บริการวันรุ่งขึ้นสามารถเที่ยวต่อเหนือเขื่อนศรีนครินทร์มีทั้งกิจกรรมแอดเวนเจอร์สนุกๆในสวนน้ำการขับรถ ATV ตะลุยป่ากิจกรรมภาคสนามขากลับแวะซื้อของฝากที่เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนมีทั้งวางขายริมทางและร้านของฝาก